สวัสดีครัสวัสดีครับบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้ากับคลิปนี้รีแคปของ When Orange Fall ต้นภาษาพิสิทธิ์ไทยว่าต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยใช่ไหมถูกถูกแต่ผลส้มหล่นหล่นมามาบ้านเราบ้านเราตตลอดเลย ลอดเลยแต่ว่าเวลาเจ๊จุกพิมพ์เจ๊จุกพิมพ์ว่าแต่ผลส้มหล่นมาอยู่บ้านเราตลอดเลย อ๋อมีคำว่าอยู่ด้วยมีคำว่าอยู่เกินมา เออเวลาพิมพ์ในมาช่องเอ้าคลิปเราก็อยากจะไปอยู่บ้านเขาเพราะว่าวันนี้สุดท้ายวันนี้สแล้วเขาก็ รุปแล้วคือ3 คู่เนาะเป็นแฟนกันหมดเลย เป็นแฟนกันไม่ใช่เป็นแฟนหมดแล้ว เป็นแฟนกันหมดแล้วคู่อื่นเดี๋ยวนะที่ได้ยินชัดๆเลยคือโกเนี่ยแน่นอนละอืมแต่อาชิเนี่ยหรออาชีเขามันบียอนแล้วค่ะลุงไปดูใน X มาในของ EP ที่แล้วไอซีนที่เขาไปนอนค้างกันที่บ้านที่เขานอนรวมกันมันมี2 คนแอบจับมือกันนอนก็คือฉันเห็นแล้วออก้ากับอาชิถูกจำได้เไหมเจ๊จุกจำได้ออไหมซีนที่โกหนึ่งกับโกสองมันนอนไม่หลับถูกอ่าเออที่ต้องกับโคมีคนตาละฝั่งดีมีใช่คนตาดีเห็นใช่ว่า2 คนนั้นฉันก็อเห็นยู่ๆก็เคลื่อนมือมาจับนอนแล้วก็จะนอนจับมือนอกันนอย่างนี้ไม่ทันได้สังเกตเพราะว่าฉันมัวแต่ดูว่าโกอะทำไมเออโกเราแยก็มัวแต่กกันล่ะมองโกไง เลิศเลิศนะแสดงว่าคู่นั้นน่าจะเป็นตกลงเป็นแฟนกันคู่แรกลุงว่าสำหรับลุงเป็นไปได้แต่เขาไม่บอกเราถูกแล้วก็คู่ที่สองก็คือใครนะโกโกสองโกสองโกอืแล้วมว่าคู่ที่สามก็จะเป็นออกัสกับเติ้ลออกการจะพูดว่าจัสตินกับคีตันไป คือวันนี้มันแบบมีความน่ารักสูงมากมากเลยอ่ะอีซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่ายิ่งดูไปเรายิ่งเหมือนมันยิ่งยิ่งน่ารักไปเป็นมันทวีความน่ารักไปอยู่กับเขาเอเป็นเพื่อนเพเขาราะว่าอยู่ในแก๊งเขามันคือพีเรียดของเราก็จริงแหละแล้วยิ่งผู้สวแบบเราพอมันมองพอมันมองแล้วมันได้ย้อนกลับไปอยู่ในช่วงนั้นไม่ช่วงก็มันชีวิตของมันเราคือช่วงอ่ะที่เริ่มได้โทรศัพท์ช่วงใดช่วงที่ๆอะไรพรู้จักควกนี้ไง วามรักครั้งแรกอะไรอย่างนี้เนาะนั่นแหละใชเหมือน่กับอีเด็กในเรื่องเลยเป็นแบบนั้นเลยช่วงที่เราถ่ายรูปแล้วเอาฟิล์มไปล้างถูกแล้วคือถ้าจะขอเพื่อนก็คือต้องขอฟิล์มนะขอใช่ฟิล์มมาแล้วก็เอาไปล้างใหม่เพราะว่าเพื่อนใช่ก็มีรูปเดียวไงถูกไม่จ้ะของจิ๊กของฉันคือเพื่อนขอเลยนะอันอันไหนนี้แล้วมีรูปฉันคือเป็นของฉันงี้เหรอ ดึงดึงมาเลยแล้วก็บแรอกเพื่อนว่างเกินไปอัดไปล้าใหม่นะงเอาใหม่ เออ จากใช่นั้นเขาเรียกไปอัดเนาะไปอัดเอาใหม่เออเพราะมันถ้าเพราะจำได้มันจะได้ว่าตอนนั้นฟิล์มมาที่เจกทำคือสมมุติไปกัน5 คนอืมมึงอัดมา5 ชุดอ่าจบอัดมาเลยเงี้ยเหรออัดมาเลยแต่ของเราจบจบคืออาจจะคนที่เอากล้องไปคืออัดมาชุดเดียวเนาะจุกเนาะแล้วก็มานั่งใช่เลือกอย่างชุดที่จุกว่าเนี่ยเดียวเราเลืแต่ของอกเอาลุงคือจะขอม้วนฟิล์มไปแล้วก็ไปอัดเอาเองหรือหรือจะแบบว่าเฮ้ยเลือกเอารูปไหนเอาโพสต์อิทติดไว้เอารูปนี้รูปที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ไปให้มันเรียงตามมันนี่ไงให้อัดมาใหม่มันเรียงเออตามในแล้วอัดฟิล์มเนาะมาให้หน่อยไม่รู้เด็กๆสมัยนี้เคยเห็นไหมมันจะเป็นฟิล์มดึงออกมา เอาจริงๆนะวันนี้ใครยังใช้กล้องฟิล์มอยู่มันคือความคลาสสิกจ้ะจริงจริงถามได้จากเมนเราหลายๆคนที่ยังติดเออกล้ใช่องฟิล์มอยู่เด็กตึกฟ้าเยอะเลยที่ใช้กล้องฟิล์มโถูเนาะกคนแรกคือตตวยกไปเลยจ้ะ อืมแล้วก็จูเท่าที่รู้เนาะแต่มันจะเป็นอะไรที่แบบเออคิดเห็นแล้วนึกถึงคิดคือถึงทีนี้มันอย่างที่ในสมัยเราซีรีส์บอกเลยคือกล้องฟิล์มคือถ้าถ่ายเสียก็คือเสียเลยมันไม่มีทางกลับโถูย้อนกกลับไปแก้ไขได้สมมุติว่าถ่ายเราแบบหน้าเหยเกอยู่แล้วเบลอก็จะได้อยู่หน้าเหยเกจบอย่างนั้นตลอดไปหรือถ้ามือสั่นก็จบไปก็คือเบลอเห็นเราซ้อนถูสองคกนอย่างงี้ ถูก จบเลยจบเลยคือมันกดได้ครั้งเดียวแล้วก็ใช้เลยแบบมันไม่มีถูทางกเขาเรียกอะไรนะย้อนกไม่ลับไปแล้วมีการถ่ายซ้ำรีเช็คได้ไม่ได้ค่ะหรือก็เคยไหมถ่ายไปแค่3 รูปแต่กดผิดแล้วมันหมุนจบเลยแต่รูปที่สวยที่สุดนะส่วนใหญ่มันจะเป็นหัวฟิล์มเนาะอีที่มันจะมีเส้นสีลุง
หัวอ๋อฟิล์มอะ ที่คล้ายๆเสียอย่างนั้น คล้ายๆเสียแล้วอีรูปนั้นแหละมันมักจะเป็นรูปที่ดีแต่มันดันมีอีสีนี่ไงสีมาวาดข้างๆก็อะไรเงี้ยคือจังหวะดึงฟิล์มออกมาเยอะเกินไปเออมันเป็นจังหวะอย่างนั้นตลอดโดยส่วนมากอะอีกรูปแรกเนี่ยจะเป็นรูปที่ดีอ่ะรูปแรกกับรูปสุดท้ายอ่ะแต่มันจะมีแบบนั้นอะอย่างที่บอกมันจะมีเส้นๆนะเพราะมันเป็นหัวฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นเนาะต้องเวลาถ่ายเสร็จแล้วก็ต้องหมุนแกรกทีนึงด้วยนะ พี่คุยอะไรกันคะ หนูไม่ทันค่ะ น่ารักดีอ่ะน่ารักอ่ะ ถ้าฟิล์มม้งั้นหนูทันวนหนึ่งประมาณนี่ไหมคะ36 รูปเนาะใช่ไหมใช่จ้า36จำไม่ได้สลุงน่าจะประมาณ36 รูปสามแค่สิบหนั้นแหละกมากสุดเอางี้พูดถึงฟิล์มน้องๆอาจจะไม่ทันอืมทันรถเกียร์กระปุกไหมคะทันค่ะรถที่ออก้าขับอ่ะออกกาแล้วไปดูรนะพวงมาลัยยังไม่ได้เป็นพาวเวอร์เลยนะอันนั้น เอาเยอะค่ะ พาวเยอร์คุอันนั้นณน่ะพวงมาลัยพาวเยอร์ค่ะยังกล้ามขึ้นเลยนะอีคนสมัยนั้นกล้ามขึ้นเลยนะอีหมุนพวงมาลัยนั้นน่ะ เก่งหัดขับรถเกียร์กระปุกค่ะ เหมือนกันค่ะคือรถสมัยนี้เนาะลองไปดูก็ได้นะเวลาเราจอดเฉยๆอะเราหมุนพวงมาลัยเรายังหมุนไปเนาะแต่โชยุคนั้นคโอ้โหแข็งมากสมัยนั้นสมัยนะวิเนี้ยมันหธีการโยมุนมือเดียวกได้อืวิมธีการโยกคือเราจะต้องขยับรถไปทีละนิดด้วยเพื่อให้ถูมันโยกได้กเบาขึ้นถูกใช่ไม่ใช่งั้นหมุนไม่ไปเลยมันถูกแข็งแล้วต้องเหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่งเลี้ยงเลี้ยงต้องเลี้ยงคุณคะสมัยนี้เราก็จะบอกว่าคืออะไรคะคลัชคืออะไรคลัช ฉันจะบอกว่าเวลากลับไปขับโคตรสนุกเลย ใช่คือคือสมัยก่อนคืออ่ะจะเป็นอะไรที่บอกว่าเวลาหัดขับจะหัดขับด้วยเกียร์กระปุกเกียร์เพราะกระปุกเวลามันไปเจออะไรไปขับเราก็จะขับออโต้ได้มันจะขับได้ทั้งหมดคือถูเมื่อก่อนกมันเป็นยุคแมนนวลเนาะทุกอย่างเป็นแมถูนนวลหมดกเลยไม่มีอะไรที่เป็นอัตโนมัติเลยยุคนั้นอ่ะ เพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นหลังจากที่ขับเกียร์ออโต้มานานสักพักแล้วก็กลับไปขับกระบะโอ้โหปุ๊บปุ๊บใหญ่เลยอะ แล้วเกียร์มันจะหมุนเออก็แบบสับปุ๊บสับสัปุ๊บปุ๊บปุ๊บบปุ๊บเกียร์มันก็ต้องสับปุ๊บซ้ายขวาอยู่นั่นแหละเอหน้าอหลังอะไรก็ไม่รู้ว่ามันเชียวโอ้สนุกดีอะยุคโหนั้นอ่ะแต่มันก็ตอนนั้นห้ามห้านะที่สอบใบขับขี่เนาะครั้งใบขับขี่อะไรคือใบขับขี่อะไรรถเด็กยนต์หรือมสุดอไซค์เลยอะรถยนต์ 1818ตอนไหนก็ตอนนั้นอะ อืมก็ก็จำได้คืออายุว่าตอนนั้นครบสิบแปดปันไหนน่ะมห้าก็ไปได้เลยก็นั่นแหละหมายถึงว่าสมมุติว่าเราเรียนซ้ำชั้นเราอยู่ม .4แต่เราอายุ18แล้วเราก็ไปสอบได้ทุกวันนี้ก็เหมือนกันปะทุกวันนี้ก็18ใช่18อ่หมายถึงรถายนต์นะแต่ถ้ามอเออไซค์น่าจะรถยนต์รถย15นต์มอไซค์อะน่าจะ15 เพราะจำได้ว่าวันเกิดแล้วไปเอาใบขับขี่เลยเนื่องด้วยเจ็กขับได้10 ขวบ อืมใช่เพราะว่าเราฉันขับได้จะฝึกขับสิบขวบแล้วฉันมาก่อนเนอะฉันขับไป10 ขวบแล้วขับมา8 ปีแล้วเสร็จแล้วก็คือพอถึงเวลาเราวันนั้นมาก็ไปสอบก็รีบไปเอาจบเราขับในแล้วบ้านอะเนาะเราก็ขับในบ้านอะไรอย่างเอนี้อเราไม่ได้ขับเราจำได้ออกข้างนอก ตอนนั้นนะพอได้ใบขับขี่แล้วปุ๊บนะแล้ววันหยุดแล้วเราขับรถไปที่โรงเรียนนะโคตรโอ้เท่เลยจะเป็นที่ฮือฮามาก ขับรถมาแล้วยิ่งใครขับรถยนต์มานี่โคตรเท่เลยอะอืม ขับรถยนต์มาเพราะว่าตอนนั้นคือลาโรงเรียนไปสอบใบขับขี่สอบเสร็จแล้วก็แหลขับมามาอะไรอย่างเงี้ยกแต่ซีนนั้นน่ะตลกเนอะซีนที่อที่ไหนอก้าขับรถไม่เอาจริงๆนะคือก็ต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยมันก็แอบเจ๋งนะครับแต่พอถึงเวลาแล้วทำไมหลังๆมาเริ่มแพนิคว่าอันนั้นแอบตลกอ่ะเอ้ยมันดูแบบมันตื่นเต้นถ้ามาน้องดูเล่นเรียวน้องเล่นดีนะคือแบบใช่ก็คือดูแล้วเรารู้คือว่ามันแปลเหมือนประมากณเหมือนประหลาดเหมือนขึ้นไปนางได้ใบอ่ะขับขี่มาปุ๊บนางก็เลยเอารถมาขับเลยลุงว่านะดูทรงแล้วอ่ะคือพอไปสอบใบขับขี่เสร็จปุ๊บโอ้ยอยากอวดเพื่อนเลยอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอมันขับเข้าจริงๆแบบยาวๆขับยาวๆตอนมาหาเพื่อนอาจจะแบบแค่สั้นๆไงเอมาสักประมาณอ200 เมตรจอด200 เมตรจอดอะไรปี๊อย่างเงี้ย บปี๊บเออปี๊บปี๊แต่พอขับยาวบ ๆปุ๊บใจหาแล้วตายแล้วยกจำเยอะไม่ได้ว่าแล้วเวลาขับคือเยอะขับอย่างอะไรอย่างเงี้ยนี้ด้วยนะเออท่าเป็นแบบนี้อ่ะแล้วคือท่าใช่เลยอ่ะคือท่าคนที่แบบขับแรกๆอ่ะเอขับแอครั้งรกๆอ่ะแรกแล้วแบบแล้วมันจะคคือพอไปอยจ้องถนนใหญ่ปุ๊บอะคงเห็นรถเยอะก็เลยเกรเองกันออย่างเงี้ยกำลังนึกถึงนะว่าขับรถไกลๆครั้งแรกแบบออกนอกเส้นทางแบบไปกับที่บ้านเนี้ยอืมกรุงอืเทพพัทยามโอ้ตอนนั้นจำได้ว่าเพิ่งจับไม่ได้จะอ่ะ13มั้ง
13ลุงอ่ะตอนที่ขับเป็น คุณ แล้ว ให ตำร ม่วจ ประ คะ เด็น คุณ คือ ตำรวจคะ จะจับเลยค่ะกูเลยไปแล้วค่ะ ไปถึงพัทยา สลบหลับเลย ๆเกรง มัน ด้วยใช่ไหม มันเครี มั ย น ด เหนื่อยมาก มั มัน น เห ตึ นื่อย ง มากคือเราแบบเราดูทุกทางแบบระวังไปหมดนึกออกป่ะแล้วแม่ก็ เส้น นั่ ป ง ระ กับ สา น้อ ท งก็ มัน นั่ง ตึ อะไร ง เงี้ย ลุงอะขับรถครั้งแรกใช่ไหมออกถนนใหญ่ครั้งแรกปุ๊บขับมาได้ครึ่งทางลุงแวะจอดโรงพยาบาลแล้วกูลงรถเมล์ต่อ คือเอาไม่หมายถึงว่าจอดรถทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลนะเห็นโรงพยาบาลอยู่ก็ อ๋อ ว่าไม่ได้แล้ว จอดแม่งเลย แล้วก็นั่งรถเมล์ต่ออย่า เออ กลัวมันออ ไม่ กถ แต่ น อน อ ใหญ่แล้ว ก้า กลัวตอนนั้นน่ะเนี่ยเข้าใจเลย ท่า เข้าใจหนั ขั ก บ เลย ของ ไงว่า เขา มัน อะ เก่ มั ง น อะตอน มัน แรก กำลัง เรา บอก ดู ถึ เรา ง นึก ควา ว่าม แบบ ระวัง เฮ้ แล้ ย วความกลัว ตอนขับรถเป็นใหม่ๆอะจะเปลี่ยน เอ เลนน่ะ อ เป็นกิโลกว่าจะได้เปลี่ยน ก็คือไม่กล้าออกอะอีนู่นมันไม่ยอมอะทำไงอะไม่ยอม เป็นกิโลอะบางทีอะ ไม่แต่เขาบอก ได้ ว่า เปลี่ ถ้าย น ป เล รับ น เปลี่ยนจริง ๆ อะ ขับเข้าวงเวียน โดยเฉพาะวงเวียนใหญ่ ถูก ตอนนั้น นึ ที่ กสภาพฝึก คน ขับ ขับ ร ร ถ ถเป็ อ น ะ ใหม่ ๆ ไหมล่ะ ขนาดแค่ซอยหน้าบ้านมันยังไม่กล้าเลยแล้วจะให้มันไปวงเวียนใหญ่ ที่ วง ว เวีย น น อ ให ยู่ ญ่ อย่าง นี นั่ ่ นน่ะ คื จ อ นเย็นน่ะลุงว่าลุงยังไม่ได้ออกจากวงเวียน เค แล้ ยว ดู สมัย Mr. ก่อนวง Bean เวีย ไหม นใหญ่รถเยอะมา อะไร ก นะ อะ เคยดู Mr. Bean ไหม? วนอ ว ยู่อน ย่าง อยู่ งั้ ใน น วงเวียน วนอยู่อย่างงั้น จริง เออ แต่ตอนนี้ขับไม่ได้แล้วนะ ทำไม ปิด ลุง ถ ห น น้าน ซีดวะ ไฟมันเบา ไฟมัน ยัง เบา วนในวงเวียนได้เว้ยเจ๊ วงเวียนใหญ่มันไปไม่ได้แล้วนะครับ ปิดถนนค่ะ ตอน อ้าว นี้ เหรอ? ตอนนี้ หมายถึงตอนนี้ ปิด ปิดทั้งวงเวียนเลยเหรอ? ไม่รู้ แต่ดูข่าวไงว่าเขาบอกนี่ ปมิันปดตริด งนั้น เขาปิดเส้นนู้นค่ะ เส้นวงเวียนใหญ่ก็วิ่งไปสิคะ อ๋อ หมา เหร ย อ? ถึง ร ว อง บ เวี อื่ ยน น ยัง วิ เป่ งิ ด ได้ อยู่ เว้ย ใช่ไหม? ฉันก็งง กว็ งเวี ค ยนื อ ใหญ่ ให้ ปิด ขั ต บ อนไหน วน วะ? ที่วงเวียนไป เอ เรื่อย ๆ อ พอ แต่พ พู อ ดถึงซี เรา รี ดู ส์ บ้าง ออ ก้า เราออกนอก กลับมา เรื่องเยอะมากเลยนะ ไม่ เราจะบอกว่า ก็ดูออก้า ตอนแรกเรานึกว่านางกำลังจะขับตามออกัส ใช่ เออ นึกแบบ เฮ้ย ออกัส ไม่รู้มันหายไปไหน แล้วก็แบบ ตามสืบ อะไรแบบนี้ ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นนะ แต่พอไปถึงเอาจริง ๆ คือ โป๊ะแตก แต่สุดท้ายพอไปถึงจอดพอดีเดี้ย พอจอดพอดีเดี้ย แล้วคราวนี้ โอ้โฮ แล้วคู่นี้อะ เราเห็นเต็ม ๆ ที่เขาอยู่ด้วยกัน EP นี้อะครั้งแรกเปล่า? ใช่ ที่แบบ ใช่ เยอะ ๆ หน่อยนะ แล้วมันดูน่ารักเนาะ เสน่ห์มันออกอะ คือ 2 คู่ 2 คู่ของโกอะ ของโกเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว เอแล้วอ คู่ที่มาแบบเป็นม้า ม้ามืดเลย ก็คือใยออก้ากับใย อาชิ อื แล้วคู่นี้เพิ่งม มาทีหลัง ตอนเนี้ยเริ่มตีขึ้นมาแล้วนะ เพราะมันมีความน่ารัก คือมันน่ารักทุกคู่เลย เอาตรง ๆ เนาะ มันมีความน่ารักทุกคู่เลย แต่มันน่ารักกันคนละแบบไง เพราะว่าแต่ละคน มันคือ มันคนละบุคลิกอะ เออือ ม แต่มันน่ารักคนละแบบ แต่อีที่มันเด่นชัดที่สุดคืออีไอ้โกหนึ่ง ฉันอยากจะบิดเอวมันมากเลยอะ มันเต้นแรน มันเป็นคน มันเป็นเด็กที่แบบว่า อ้าว ขอโทษนะ มันเป็นเด็กแรดอะ มันทำตัวแรดจนฉันอยากจะบิดมัน แต่คือมันน่ารักนะ ที่ฉันจะบิดนี่เพราะมันน่ารัก โดยเฉพาะตอน มันหมั่นเคี้ยวอะ นึกออกไหม? มันหมั่นเคี้ยวอตอนกินะ ส้มเหรอ? อะไรนะ ทุก เยลลทุีก่สส้ีม นเลย เอเวลานางอ เข้ากับโก 2 อะ แล้วนางทำตัวแป้นแร้น ทำตัวแบบ โอ๊ย คือถ้า คดู ือ ดีกรีนะ มันค่อย ๆ ไต่ระดับด้วยนะ ชอบนะ เพราะแบบว่าเออ บางทีคือความแป้นแร้นใน level หนึ่งเวลาอยู่ห้องเรียน มันก็จะอยู่เออ ขีดเนี้ย แต่พอเวลาอยู่กับโก 2 ปุ๊บอะ ความแป้นมแรั้น นมันจะพุ่งขึ้นอย่างเงมันมีี้ย ความน้วยขึ้นมาด้วย เอพอเวอ ลาอยู่กับโก 2 อะมันมีความน้วยด้วย แต่อยู่กับเพใชื่อนมันก็ แป้นแร้นใน แต่มันทำแป้ถนูแร้นในก ฐานะที่ตัวเองเป็นหัวหน้าไง หัวใชหน้า หัวหน้า่ เขา อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันอยู่กับโก 2 มันมีความน้วย มันมีความแบบ เนาะ ยียวนมาด้วยอะ ลอยหน้าลอยตา นางลอยหน้าลอยตา เห็นเปล่า อยากจะเถียงจังเลย อย่างเงี้ยนะ แบบ โอ้โฮ วอนถึงหัวมากอะ ตอน ตอนที่จะให้เขาป้อนเยลลีตอน ส้มก็เหมือนกัน คือมันน่าหยิกอะ คือมันน่าหมั่นไส้อะ มันหมั่นเคี้ยว มันเห็นแล้วมันต้องคว่ำปากใส่มองบนน่ะ อะไรอย่าง เงี้ย เออ ไม่หรอก เอาจริง ๆ ความรู้สึกนะวันเนี้ย เราเห็นได้จากโก 1 คือแบบ
คือมันเห็นแล้วมันน่าหมั่นเคี้ยวอะมันไม่ได้เกเอลียดอะไรมันอนะที่บไม่อกว่าอยากนะไม่เลหยิกยมันน่ารัอ่ะกมากแต่เรามันน่าเรามีรัความรู้กอ่ะสึกแบบโอ้อืยอยากจะหยิกมมันสักทีนึงเอะไรอย่างเงี้ยออนึกออกไหมมันน่ารักจนอยากจะโอ้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อธิบายออกมาให้เป็นคำพูดไม่ได้อะแต่คือมันน่ารักอ่ะมันน่ารักจนแบบถ้าเป็นลูกเป็นหลานนะเนาะคืออยากจะแบบจริงบิดมันสักทีนึงโอ้ยอะไรอย่างเงี้ย จริอ่ะงเล่นออกมาน่ารักน้องมันเล่นออกมาน่ารักโปรเกรสมันเล่นออกมาน่ารักน่ารักแบบน่ารักมากๆเลยอ่ะ จริงอัลมอนด์ก็เล่นได้แบบโหแต่อย่างน้อยนะหล่อวันนี้มากวันนี้โกหนึ่งก็เจอเวย์แล้วนะเออนายแล้วเนี่ย แบบโดเรมอน โดมอนแมไม่ใช่ค่ะ นไปโดแมนไม่ในแบบอะไรนะหัวที่ภาษาอะไรนะเมื่อกี้อะไรวะเลิฟอะไรสักอย่างอ่ะเลิฟซ่าอะไรเลิฟซ่าสักอย่างมาเลิฟซ่าเออใช่ป่ะเลิฟซ่าถ้าเป็นยุคเราก็อะไรนะเจกอะไรแล้วนะเธอกับฉันเออถ้าเป็นยุคพวกลุงตอนยุคนั้นจริงๆเนาะจะเป็นเธอกับไม่รู้ฉันที่จักอ่ะหัวดฉันไม่ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่อยอ่านนิตยสารหัวนะนิตยสารฉันวัยรุ่นอ่านอยู่อย่างเดียวคู่สร้างคู่สมโอ้ อุทัยฮะ แล้วเปิดหน้าดวง สาบานซิว่าวัยรุ่นว่าดูช่วงวัยรุ่นจุก สวัสดีค่ะปิดคลิปค่ะจบ นิตยนิตถ้ายสารถ้ายุคหัวเลยเดียวที่เลยมาหน่อยก็ฉันนั่นนี่ไฮไลท์เนาะเจ๋งเนาะนิตยไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยเอเป็นพวกอวัยเด็กวัยรุ่นมาถ่ายแบบอะไรอย่างวัยเงี้ยทีนอะไรทั้งหลาเออยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จักเลยอ่ะนั้นยุคพวกลุงเนี่ยยุคลุงกับเจกเงี้ยยุคนั้นก็คือ เจ๊ดูแต่นีออนละสิ นีออนคืออะไรอ่ะนีออนคืออยู่ในเรื่องนู้นในเรื่องในเรื่อง เรื่องทิกเก็ตในเรื่องเด็เซเว่น กเนนในเรื่องเด็กเนนที่อยู่ในห้องพาราไดซ์อ่ะ next อ๋อ จบแล้วก็คือสมัยนั้นนะคนที่จะเข้าวงการได้ก็คือเป็นแบบนี้แหละก็คือต้องนี่มีต้องผ่านแมวมองใช่ไม่ใช่แบบว่าเวทีประกวดอะไรเงี้ยน้อยมากไม่มีคืออืทั้งหมดมดารายุคที่เกิดนั้นก็คือ ขึ้นทั้งหมดจะมาจากการผ่านแมวมองผ่านโมเดจริลลิ่ง ง คือถ้าไทยไม่ใช่ไทยเอาไหม คือถ้ากรุงเทพก็คือที่ดังที่สุดก็คือสยาสยามสมเนาะแควร์เท่าเออนั้นคือวัยรุ่นคนไหนที่รู้ว่าตัวเองหน้าตาดีอยากจะเข้าวงการก็ไปเดินเลยจ้ะแถวนั้นน่ะเดินวนถูไปกวนมาในตรงนั้นแหละเหรอแมวมองเพียบเออคุณเอสุปจีเหรอถูกไม่แน่ใจว่าพี่เอสุปจีอ่ะมันมาในยุคยังนั้นหรือยังยังเนาะหมายถึงว่าในนู่นยุคเลยถ้านั่นก็90คือยุคนั้นน่ะโพสต์แต่สมัยพี่โพสต์เราอ่ะคนที่ดังๆสมัยเราคือพี่พจน์อานนท์ แล้วก็อุ๊บแล้วก็พี่อุ๊บวิริยะเนาะไอยุคนั้นที่แบบว่าชื่อดังๆเป็นแมวมองชื่อดังอะไรอย่างเอเงี้ยอสยามมาบุญครองอะไรตรงนั้นอ่ะนั่นแหละได้มาจากแถวๆนั้นแหละแบบนั้นเลยส่วนใหญ่อ่ะพอค่าแกค่าจบผ่าน next ก็คือเป็นแบบนี้แหละเหมือนโกหนึ่งนี่แหละมีแมวมองมาทัถูกอะไรกอย่างนี้แหละใช่ยื่นนามบัตรใดประมาณอย่างนี้เลยแล้วก็นัดไปเทสหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยๆ แต่เหมาะกับนางนะเพราะนางเป็นคนที่ exaggerate ไงเอนางเป็นอคนกล้าแสดงออกใช่ดีแล้วก็ดีดีทำอะไรก็จะเออคือแบบจริง ใหญ่ขึ้นอ่ะใหญ่จริงๆอ่ะนางน่าจะค้นพบเวย์ตัวเองแล้วแหละแต่ตอเอนสเมัยนั้นผมออไม่แน่ใจว่านิเทศอ่ะมันจะเป็นที่นิยมหรือยังหมายถึงเนาะน่าจะยังมะสมัยนั้นมันยังเป็นยังแบบว่าวิศวะเป็นอะไรอยู่เลยวิศใช่วะหมอใช่เออคือจริงๆแล้วอ่ะคือก็นิติถ้าจะไปในเวเนี่ยเววงการบันเทิงอ่ะถูกก็จะไปเรียนพวกนิเทศอะไรพวกนั้นอะมันก็จะเหมาะเรื่องนิเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกเลยไม่แน่ใจว่าในยุคนั้นน่ะมันเป็นที่นิยมมากไหมคณะนี้อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยส่วนใหญ่จะถ้าจะเป็นเป็นพวกหมทางด้านอพวกวิศเนี้ยวะอะไรพวกมันจะไปนั้นมากกว่าถ้าหล่อนทางนิเทศก็จะแบบว่ามัณฑนศิลป์ไปเบื้องหลังไปอะไรมากกว่าที่จะแบอ่บเป็นเบื้องหอะไรน้าแบบนั้นมันยังเไม่มีพวกออมันน่าจะไม่มีพวกแบบสมัยนี้เนาะที่มันมีหลากหลายเลือกเนาะถูสกถูมัยเนี้ยกถูกเนี่ยแล้วเขาก็มีโอเพนเฮาส์ปะไม่ใช่โอเพนเฮาส์สิแบบนี้แน่แนแนวแนเออวเอออันนี้เรียกว่าแน่แนวถ้าไปที่โรงเรียนเอเรียกว่าแน่แนอวถ้าโอแต่เพนเฮาส์ของฉันอ่ะคือนักโรงเรียนไม่มีนักนะถ้าโอเพนเฮาส์คือนักเรียนต้องเดินไปหาถูกต้องเดินไปอืหาเขาส่มวนใหญ่เขาจะจัดในพวกมหาลัยในอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่จะจัดเพราะว่าฉันน่ะไปมาเฮ้ยจะบอกว่าอันเนี้ยดีนะมันทำให้เราอ่ะรู้เลยว่าตอนแรกอ่ะบางทีเราฉันอยากจะเป็นหมอฉันจะต้องเรียนหมอแต่พอไปโอเพนเฮาส์เรารู้เลยมันไม่ได้มีไม่ค่ะแค่หมอ
ขไม่นาดค่ะแค่หมออ่ะมันก็ไม่ได้มีแค่หมอไงนึกออกปะมันยังมีหมอฟันหมอนู่นหมอใช่นี่หมออะไรเยอะแยะไปหมด พวกเราเป็นเธอได้แค่หมอเชื่อไหม นวดค่ะลุง ไม่ค่ะฉันเป็นได้หมอดูอีกอย่างหนึ่งอ๋อ หมเหรออดูเหรอ เพราะว่าฉันเรียนกับครูสร้างครูสมมาตั้งแต่เด็ก อ๋อค่ะ แล้วก็คือไปเป็นหน้าดูดวงใช่ไหมราใชศี่นี้ถึงนี้อะไรรานะศีถูกต้องถูกต้อง ไม่จะบอกว่าตอนเนี่ยจะบอกโกอ่ะมันคือยุคคือรุ่นเดียวกับฉันเลยเพราะฉะนั้นตอนม.6อ่ะเอ่อเคยมีความคิดที่ว่าอาจจะเรียนหมอนะเพราะฉะนั้นไปโอเพนเฮาส์เลยจ้าโรงพยาบาลรามาหลังจากนั้นกลับมาเลิกเลยบอกแม่ไม่อยากเปลี่ยนละแม่ไม่อยากเรียนหมออีกเลยไม่อย่างเงี้ย เรียนแล้วเพราะว่าเข้าไปดูอาจารย์ใหญ่แล้วเขาหยิบม้ามขึ้นมาให้ดูแรหยิบหัวใจงนะ ขึ้นมาให้ดูไม่เอาอะ มีเซียงจี้ไหมคะ ไม่ได้เลยจ้าบอกเลยไม่ได้เลยจริงเพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์มากนะมันทำให้เรารู้เลยว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเราต้องเจอกับอะไรแล้วเรารับได้ไหมชอบไหมไม่คือเราต้อถ้าไม่งบอกว่าชอบคือมันเป็นหลังๆมาแล้วมีโอกาสของการเป็นโอ p พนเฮาส์ถ้าเกิดเจเนอเรชันก่อนหน้านี้โอกาสของการโอ p พนเฮาส์มันยากมากอืมอืมันจริงมีแค่มแนวหาความชอบของส่วนตัวใช่ เท่านั้นเองคือสมัยก่อนและสมัยก่อนมันเดินทางก็ยากด้วยไงถ้ายิ่งเป็นเด็กต่างจังหวัดอย่างเงี้ยหายากมากคือต่างจังหวัดมันจะมีแค่มหาลัยใหญ่ๆเนาะมหาลัยภูถูกมิภาคอ่ะถึงจะจัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กต่างจังหวัดที่มันอยู่ไกลมันก็เดินทางลำบากในยุคอืนั้นมเนาะมันเดินแต่ทางแต่นี้มันอถ้าแบบอนไลน์ไม่ไกลหมดแล้วไงมากมันยังเดินได้ใช่นะใช่ถ้าไม่ไกลมากมันยังได้ไงอะไรเงี้ยถ้าเพราะเหมือนอย่างอย่างสมมติภาคเหนือก็จะมีมหาลัยเชียงใหม่ที่เป็นภูมิภาคเนาะแล้วจังหวัดที่อยู่ไกลๆมันก็จะเดินทางมาหาลำบากในยุคนั้นอือะไรเงี้ย มเนี่ยถ้าบอกว่าภาคอีสานก็ขอนแก่นนะภาคใต้ก็มอมหาลัยสงขลานครินทร์อะไรอย่างเงี้ยสมัยยุคนั้นเนาะมันจะมีแค่อืหลักๆแค่ไม่ม กี่มหาลัยไง yes แต่สมัยนี้คือมันมีโดยทั่วไปแล้วมหาลัยหลากหลายเลยอย่างเนี้ยมีโอเพนเฮาส์แทบจะทุกที่ อืมกลับมาค่ะซีรีส์ค่ะโอเคกลับมาซีรีส์ค่ะ ตกลมาอีกคู่งไม่ได้อะไรหนึ่งบ้าง ไม่ได้อะไรในซีรีส์เลย ออกตลอดเลย เออมันแฮปปี้มีความสุขไงแต่คืออย่างที่เราพูดตอนเราดูรีแอคเนาะ EP นี้เหมือนเป็น EP ไฟนอลเลยเนาะคือเออตอนก่อนมันสรุปจบอะมันจบทุกอย่างเคลียร์นู่แล้วอ่ะนเคลียร์นี่เฉลยว่าการเรื่องพ่อฉันชอบเรื่องอะไรอันนี้เรื่องแม่ของอาชีเรื่องแม่ชื่อเอาจริงๆฉันจะร้องไห้ฉันจะร้องไห้แทนทำไมมาคะหมายถึงว่าอย่างที่เราบอกว่ายุคนั้นสมัยนั้นน่ะอ๋อนอนรีแอคใช่มันยากมากที่เแม่จะมาบอกอออย่างนี้คือเนี่ยคือเป็นหนึ่งในล้านเลยนะครอบครัวออกัสน่ะถูกเอ้ยไม่ใช่ครอบครัวอาชีอ่ะอาชีนี่ใจจุกค้างไหมอ๋อไม่ใช่ ไม่ค้างค่ะฉันกำลังแบบนึกถึงนึกถึงแม่ของคือ อาชี possibility ในสมัยนั้นมันยากมากแม่จริงโอเพนมากซึ่งจริงเอาจริงๆคือโดยเฉพาะครอบครัวใหญ่ครอบครัวมีหน้ามีตาอย่างเออเงี้ยโออืมกาสแทบเป็นศูนย์ ใช่ใช่คือแบบว่าก็คือปลื้มปิ่มแทนนางอ่ะปลื้มปิ่มแทนอาถูชีนางกเลยอ่ะที่แม่ยอมรับได้อะไรเงี้ยแล้วทีนี้อ่ะมันต่อเนื่องอ่ะแล้วทีนี้มาถึงพ่อของโกสองโอ้ยน้ำตาคุบแตกเลยทีนี้ คืออันเนี้ยแอบรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะส่วนตัวเลยนะเออว่าคำพูดของโกหนึ่งที่พูดกับพ่ออ่ะอืม แอบโตเกินก็จริงส่วนตัวก็จริงแต่ส่วนคือตัวนะน่าจะแค่ลุงอ่ะส่วนตัวลุงก็แอบคิดว่าเอ้ยมันน่าให้เด็กพูดอ่ะมันจะเป็นความต้องการที่ออกมาจากเด็กเองว่าเด็กมันต้องการอะไรอะไรอย่างนี้อืมากกว่ามไปในเวนั้นแต่คำพูดมันโตไปจริงๆอย่างที่เจกเอว่าอแอบโตไปนิดนึงเออคำพูดมันโตไปเพราะว่าแต่เข้าใจเพราะว่าคแหละว่าำเข้าใจในบริบทนะเข้าใจแต่ในบริแต่บทแต่วิธีการใช้คำพูดอาจจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นความรู้สึกที่โตมากอ่ะ อืมอืมคือมันเป็นอารมณ์เหมือนกับเด็กมหาลัยหรือว่าคนทำงานแล้วเคุยกับพ่อกับแม่อออะเออแต่มันไม่ใช่ไดอะล็อกที่เด็กประถมจะคุยพ่อแม่คุยกับเด็กประถมอะอืมเออแค่นั้นแหละแล้วพอแต่เช้าถามว่าชอบมาปุ๊บไหมชอบชเช้าอบนะมาปุ๊บเขาแต่ถ้าเกิดสก็เรียก มมุติว่าพ่อเป็นคนพูดว่าเหนื่อยไหมนะลุงเสร็จลุง คำว่าเหนื่อยคำว่าเหนื่อยไหมนี่มีผลต่อกับช่องพวกเรามากนี้ถูกเอฟเฟกต์ทันที เหมือนประมาณว่าขึ้นไปเห็นอ่านหนังสืออยู่อะไรอย่างนี้ตายห่าเลยนะเออแล้วก็ถามว่าเหนื่อยไหมลูกเงี้ยตายตาเลยยไอ้จริง
แต่ถูกต้องป่ะแค่เนี้ย แค่เดินลงมาแล้วเรียกกินข้าวแค่นี้ก็คือจะตายแค่แล้วนี้ก็ติ่มจริงแล้ว เออือมคืออย่างที่เราเห็นเราบอกเราพูดแหละเนาะว่าพ่อเป็นคนที่เขาไม่แสดงออกความถึงความรักอ่ะทั้งที่จริงๆเขารักลูกนะถ้าเราถูฟังกอ่ะคือเขาแคร์ลูกนะแต่เขาไม่แสดงออกอ่ะคือหรือเขาแต่ก็แสดงออกไม่เป็นเข้าใจอ่ะอะในไรอย่างเงี้ยมูดนะที่บอกว่าตัวเขาเองก็มีปัญหาเรื่องงานมีอะไรเต่ออะไรแต่ซึ่งออลูกไม่ได้รับรู้ไงเออืมอนึกออกไหมลูกรับรู้ว่าพ่อยุ่งหรืออะไรก็แล้วแต่แม่ก็ต้องนู่นนี่นั่นโน่นแต่คนที่รับรู้กลับกลายเป็นเพื่อนลูกอืมก็คือเข้าใจเลยว่ายุคนั้นน่ะเอาจริงๆพ่อแม่ส่วนใหญ่อืมเลยนะที่จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยไม่ค่อยแสดงออกความรัก ถูกอืมกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นอืฝั่งลูมกเองก็เถอะเนาะฝั่งลูกเองก็ไม่ค่อยแสดงความรักกับพ่อกับแม่ตัวเองหรอกถูกอะไรอย่างเงี้แล้วตยคืออนนั้นอืมต่อเลยกำลังจะบอกว่าตอนนั้นน่ะมันปี2000ด้วยอืมมันหลังปี40พอดีก็สมเหตุสมผลดีที่พ่อก็จะต้องแบบเรื่อ๋อองงานเรื่ต้มยำกุ้องอะไรงใช่ไหมอย่างเงี้ยช่วงต้มยำใช่กุ้งอืมวิกฤตต้มยำกุ้งช่วงนั้นก็ สมเหตุสมผลที่พ่ออ่ะจะเครียดกับเรื่องงานไม่มีเราเวลาเราไม่ให้ลูรู้ว่าพ่อเป็นเจ้ากของกิจการไหมนี้เราก็ไม่รู้เนาะอืมคือถ้าอืมยิ่งเป็นเจ้าของกิจการมันก็จะยิ่งดับเบิลเข้าไปไงเออถูกถูกอืมแต่ใดๆฉันชอบซีนนี้ที่สุดวันนี้ซีนไหนเออไอ้ตัวเล็กนางลายนะอาชีอะนางลายมาก เยี่ยมนางลายมาเขากเรียกว่าจองและเฮ้ยเป็นเจ้าของออโตเมติกเฮ้ยเดี๋ยวแม่เห็นผู้ชายยิ้มหัวแล้วเดี๋ยวแม่เห็นแต่ตัวเองก็มาหอมฟอดเข้าไปเลยโอ้ยอาแต่ชีทำดีถ้าเป็นสมัยจริงถ้าเป็นสมัยเนี้ยแม่เห็นนะเพราะว่าหน้าบ้านมีกล้องวงจรปิด โอ้ เออสมัสยนั้นไม่มีมัยเนี้ยกล้องฉันจะวงจรปิดบอกว่าเต็มบ้านสมัยเนี้ยฉันจะบอกว่าวันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าว่าทำไมน้องพอถึงมาโพสต์ว่าว่าเทะเลิศกว่าอืมเออเออก็อ๋อจริงเข้าใจยังก็จริงเออว่าเข้าใจยังไม่เข้าใจยังว่าเลิศแล้วอย่างงี้ใช่ไหมเออเลิเทะเลิศกว่าศกว่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตบมือให้เลยน้องพอโอ้แต่พูดถึงวันนี้ สมแล้วที่เป็นเคลูกอืมมันก็กากันกันเนาะ สมแล้วที่เป็นลูกจูจู ทำไมไปพาดพิงพ่ออีกแล้ว อืมคู่นี้ก็อีกคู่หนึ่งเนาะที่ยิ่งน่ะยิ่งอีพีท้ายๆก็ยิ่งน่ารักเนาะคือคือมันชายอ่ะเคมีเริ่มเบลนกันขึ้นมาทั้งเอคู่อะอมันเริ่มไปด้วยกันจริงเรื่อยๆอ่ะคู่เนี้ยมันเริ่มทุกคู่ไปด้วยกันเลยอ่ะเออเริ่มจริงชายขึ้นมาทุกคู่เลยอ่ะแบบอืคือมคู่จัสตินกับคีตันถึงแม้ว่าจะได้มีซีนที่เข้าคู่กันน้อยเนาะน้อยนะน้อยกว่าแต่คู่อื่นรู้สึกเยอะมากแต่เราเห็นแล้วมันก็ได้อะเคมีมันได้มันมีความหมดเลยน่ารักเออคือเชื่อว่าหลังจากตรงเนี้ยโอเค2 EPเนี้ยน่าจะเห็น6 คนได้แล้วอืเนื่องจากว่าอืมันมันมมันไม่ได้แบบว่าแอบแล้วเออมันควรจะมารวมกลุ่มได้แล้วเนาะ เออเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยโอเคแหละมันยังไม่ได้ชัดเจนอะไรสักเท่าไหร่เออมัน2 คนเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเขาตกลงกันน่าจะตกลงกันว่าเราแอบคุยกันก่อนเออใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยไปเที่ยวกันแค่2 คนนู่นนั่นเข้าใจได้แต่หลังจากเนี้ยคือเหมือนรู้กันหมดแล้วทั้งกลุ่มว่าเออตกลงเป็นก็แฟนก็มารวมกันหมดแล้วกันได้แล้วก็น่าจะรอืวมกันได้แล้วมทีเนี้ยก็จะเห็นน่าจะเห็นเคมีมากขึ้นเห็นความสัมพันธ์ระหว่างแต่ละคู่จริงมากขึ้น EP หน้าก็หน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นม.6ละม.6ไม่รู้มีอะไรอีกนอกจากก็ตอนนี้ก็มวันจบหกแล้วไงเข้ามหกตอนนี้ก็โหแล้วไงเปิดเทอมมหกแล้วไงใช่ไหมล่ะอันตอนนี้นี้เพิ่งจะเปิดเทอมขึ้นไงเปิดเทอเพิ่งจะขึ้นม มมห .6 ก นะเพราะมันเหลืออีกสองช่วงม EP หกส่วนใหญ่มันจะมีก็จะเป็นพววันจบ กเข้ามหาลัยนี่แหละเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องใช่เตรียมตัวเข้ามหาลัยแล้วก็วันปัดฉิมอะไรอย่างเงี้ยอ๋อก็คืออีพีหน้าอาจจะวันจบอะไรใดๆเป็นชิปเออเขียนเสื้อปัดเออฉิมเนาะอีพีสมัยนั้นถัดไปปัดฉิมเอออะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเพราะมีเขียนเฟรนชิปการสมัยนี้ไม่น่ามีแล้วเพราะมันมี Facebook แล้วไงเอเหมือน อ Facebook นี่แหละก่อตั้งมาเพื่อแทนเฟรนชิปนะยุคนั้นนะถูก ตอนหรอคือจะบอกว่าที่มาของ ใช่ Facebook อ่ะใช่ใช่ที่มาของ อืม Facebook ก็คือเอามาแทนเฟรนชิพใช่ เพื่อให้คอนเน็กเพื่อให้เพื่อนคอนเน็กกันน่ะใช่อ่คือต้นาเขาเรียกอะไรนะต้นกำเนิดของ Facebook ก็คือเฟรนถูกชิพวันเนี้ยแอบเห็นแล้วอีกนิดนึงแอบเห็นนิดนึงก็คือวันเนี้ยในมิติของโกหนึ่งอ่ะแอบอืมมีหลายเลเยอร์ให้เราเห็นนะเนาะอืเนาะเออมเราเห็นเลเยอร์ของความ
ให้กูถึงหัวอันหนึ่งกับอีกอันหนึ่งคือเฮ้ยมันคิดเยอะนะ เออ ตอนแรกคิดว่าอืมดูด้วยมิติตัวละครว่าโกหนึ่งเป็นอะไรที่ไม่ต้องคิดเยอะอืมอืมอืมกวนอย่างเดียว อืแต่วันเนี้ยมเราเห็นในมิติว่าเฮ้ยมันคิดเยอะมากเลยอ่ะมันกลัว อืมเออมันคิดกลัวว่านู่นคิดนี่มันจะต้องแยคิดแม้กระทั่งกกันว่าจะไม่ได้อะไรอเจอย่างเงี้ยเออ คิดแม้กระทั่งว่าเราทำยังไงดีวะมีมิติหึงหวงมิติอะไรอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยโตแล้วคือโตแล้วลุงอ่ะเชื่อว่าตัวโกนหนึ่งอ่ะมันคิดแหละว่าจะตามไปเรียนกับเขามันคิดเอนะอแต่ว่าพอถึงมันเวลาที่จะทำอ่ะมันทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่รู้อ่ะเนาะนางไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งอ่ะแล้วถ้าให้โอ้มานางสปีดตอนเนี้ยมันไม่ทันแล้วที่ไม่จะไปสอนทันแล้วตามไปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือรู้เลยว่านางรู้รู้ลุงรู้เลยว่านางต้องคิดแน่ๆอยากจะไปเรียนกับเขาอืมแน่อืๆไม่งั้นนางไม่ถามหรอกว่ามึงจะทิ้งกูไหมวะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่งั้นมันไม่มีคำถามนี้ คือนางกลัวที่จะต้องห่างกันแล้วไม่รู้ว่านางก็ไม่รู้ว่าจะรักษาความสัมพันธ์ของนางยังไงแล้วคือรักครั้งแรกอ่ะหัวใจก็แตกสลายอ่ะ ไม่ใช่ค่ะ หยุดค่ะ เพลงอีกแล้วเหรอคะ ใครจะไปสู้ใครจะไปสู้อาชีละจ๊ะ เออวีเดอยากเรียนวิทย์กีฬา อืมต้องมองบนเลย เออเเบ๊ออปาดอยากเเรียนวิทย์กีฬาออว่ะแหมรู้แต่เลยค่ะวันนี้สิวันนี้ที่ฉันชอบก็จะเป็นพวกแบบพร็อพต่างๆเขาเก็บรายละเอียดดีเอออืมโทรศัพท์มือถือใช่อัลอัลบั้มรูปเอออะไรแบบนี้แม้กระทั่งในรูปถ่ายที่มันมีวันและเวลาอืม เฮ้ยอันใช่นี้ไม่รู้มันทำได้ไหมนะหรือว่าไม่น่าจะทำได้แหละจุกสมันมัยนี้เซ็ตที่กล้องมันได้ใช่ไหมสมัยกล้องนี้คือจริงๆกล้องวิดีโออ่ะก็เขาเรียกอะไรกล้องดิจิตอลเนี่ยมันยังก็ทำได้อ๋อเหรอคือจแล้วก็ไปริงๆแล้วเนี่ยเอการใส่ อ time stamp เนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งนะว่ายังนึกออกว่าเมื่อไหร่ถามว่าดิอืจิตอลนะปัจจุบันม ถ้าไม่ได้ไปดูไฟล์อ่ะไม่รู้เลยนะว่าถ่ายเมื่อไหร่ใช่จริงใช่คือเดี๋ยวนี้เห็นปะล่ะมันเลยมีฟิลเตอร์กล้องฟิล์มไงกล้องดิเอจิตอลน่ะแต่อมีฟิลเตอร์กล้องฟิล์มอะไรเงี้ยมันก็จะมีไทม์สแตมป์แล้วก็ภาพที่ออกมามันก็คล้ายๆกับถ่ายกับกล้องฟิเออล์มอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายแบบว่าซีเปียหน่อยใดมันมีคือมันทำได้แต่เราคือลุงไม่รู้หรอกว่าอีไม่รูปนั้นรู้เหมือนกันมันเป็นกล้องฟิล์มจริงๆหรือว่าถ่ายมาจากดิจิตอลแล้วไปแปลงเป็นฟิล์มอันนี้อ๋อก็ไม่รู้อืมก็ไม่แต่รู้เหมือนกัน แต่มันสามารถทำได้อืมน้องๆน้องๆที่ไม่เคยเห็นลองไปดูรูปที่เขานั่งทะเลหันหลังด้วยกันเออ2 คนน่ะมันมันจะมีจะมีไทม์สบอกว่าแตมป์ส้มๆอยู่ใช่ไหมวันเวลาเออปีอะไรที่ถ่ายแล้วก็โดยส่วนใหเวลาญ่จะใส่ก็คือกี่โมงวันอะไรอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่คือแค่วันเดือนวันเดือนปีวันเดือนปีวันเดือนปีเพราะว่าถ้าเกิดใส่เวลาเนี่ยมันจะเป็นฟิลเตอร์ เอออ๋อเหรอแต่นี้มีเวลานะฉันจำได้ก็แสดงว่าใช้ฟิลเตอร์เพราะว่าโดยปกติแล้วกล้องสมัยก่อนนะไม่ค่อยลงเวลามีแค่วันเดือนปีจริงจริงใช่อันใช่เพราะเนี้ยก็แบบคือถ้าคำถามเจ๊จุกอะว่ามันทำได้ไหมคือมันทำได้สทำได้มัยนี้อันเนี้อืมยเจกว่าน่าจะใช้ฟิอาจจะลเตอร์แหละแล้วก็อืมแล้วก็อืมไปคือมันสามารถเอาไฟล์ดิจิตอลไปปริ้นให้เป็นรูปได้เออเป็นกล้อเป็นเหมือนกับงฟิล์มเป็นรูปอัลใส่บั้มฟิลเตอร์ได้ใส่อะไรได้ ได้แค่นั้นเองคือเราเข้าใจแหละว่ามันจะเอาฟิล์มมากล้องฟิล์มมาเออใช้เอมันอนั่นเลยก็ใช้เข้าใจเรื่องได้เสียเวลามันเล็กๆน้อยๆอันเนี้ยคือเข้าใจได้มันก็เหมือนเอที่เราทักอเรื่องทรงผมเอเอาจริงๆยุอคนั้นทรงผมนี้ไม่ได้ลองนะจ๊ะทรงสูงลองทรงสูงเท่านั้นนะเด็กมปลายไม่ก็ถ้าเกิดบางโรงเรียนก็คือลานบิน ถูกแล้วลายคือบินเฉพาะก็ที่เรียนรคือถ้าอดอครูปกครองวันนี้ที่มาตรวจผมคือโดนทุกคนเลยที่ถูผ่านกเข้ามา แต่เราโดยเฉก็เข้าใจได้พาะไอ้แก๊งว่านี้สมัยนี้สมัยนี้มันไว้แบบนี้ได้ลองทรงได้แล้วก็คงจะไม่ต้องมาให้เด็กมานั่งตัดถูผมกลองทรงสูงเพื่อจะมาเล่นซีรีส์จริงถูกอะไรอย่างอันนั้นก็ต้องเงี้ยคือเพราะน้องมันยังสกิปไปต้องใช้มันยังต้องใช้เนาะอืศิลปินมดารามยังไม่ต้องใช้ไปทำอย่างอื่นต่ออันนี้อืเราเข้าใจได้มมองเล็กเล็กน้อยน้อยๆสิ่งเล็กเล็กน้อยน้อยๆมันพอมองข้ามได้แต่ก็ทำดีหลายๆอย่างอืมดีมากชอบอืมอืมเนาะอีพีนี้น่ารักอีกแล้วทุกคน เนาะเอออีก2 EPจะจบแล้วก็ยังเอไงฝากอติดตามน้องๆเขาด้วยเอซีรีส์อกำลังมาจริงๆตอนนี้มาถูแรงมากกจริง น้องๆทุกคนน่ารักมากแล้วก็แบบเสน่ห์มาทุกคู่จริงจริงคือจริใช้กันงๆเนาะเรื่อยๆทุกคู่คอนเราต้องเฟิใช่บอกร์มอืมจริงแล้วก็อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ได้ฝากติดจ้าตามพวกเราด้วยติดตามน้องๆแล้วติดตามพวกเราด้วยนะจ๊ะกับ ครับ React Recap เลยเนาะอันนี้ EP 10ละ
คลิปหน้าเป็น EP 11หรือเรื่องอื่นๆก็มีสัมภาษณ์พิเศษอะไรเราก็มีเหมือนกันนะจ๊ะอืฝากมติดตามด้วยนะครับ แต่ครับ คลิปนี้รีแคปของต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย EP 10จบแล้วจ้ะ ใจไปจะก่อนนะจ๊ะขาดเนาะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีครัสวัสดีครับบบาบาย ย บาย